ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเราทราเวลไทยแลนด์สวัสดีครับพบกับทราเวลไทยแลนด์กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับม่อนแจ่มตั้งอยู่บนสันเขาบริเวณหมู่บ้านม้งหนองหอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางประมาณ40นาทีไปถึงม่อนแจ่มมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีอีกทั้งยังมีหมอกในตอนเช้านับเป็นการต้อนรับเช้าวันใหม่ที่สดใสและที่นี่ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนอีกด้วยโดยเฉพาะทิวเขาที่สลับกันไปจนสุดลูกหูลูกตาซึ่งเมื่อมองลงมาที่ด้านล่างทางทิศใต้ก็จะพบกับหมู่บ้านม้งหนองหอยและพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยโดยรอบเป็นแปลงปลูกผักและวิจัยพืชเมืองหนาวก็ขอแนะนำว่าให้เดินทางมาเที่ยวในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์แถมบรรยากาศก็จะเย็นสบายและนอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงที่พักอีกหลากหลายที่ตั้งอยู่บริเวณโดยรอบม่อนแจ่มส่วนการเดินทางขึ้นเขาไปม่อนแจ่มนั้นบางช่วงชันมากและหักศอกถนนค่อนข้างแคบรถสวนกันลำบากที่จอดรถบนม่อนแจ่มตรงร้านอาหารมีจำกัดและถ้าขึ้นไปตรงกับช่วงเวลาอาหารเพราะที่จอดรถเต็มก็ต้องจอดรถด้านล่างแล้วเดินขึ้นเขามีทางค่อนข้างชันประมาณ100เมตรถ้าไม่อยากเดินขึ้นเขาก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันละ20บาทพาขึ้นไปบนม่อนแจ่มนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวม่อนแจ่มส่วนใหญ่จะขึ้นไปชมวิวและสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นบนสันเขาที่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,350 เมตรนอกจากนี้บนม่อนแจ่มก็ยังมีร้านอาหารอร่อยให้นั่งรับประทานแบบชมวิวอีกด้วยม่อนแจ่มเป็นพื้นที่บนสันเขาสูงประมาณ 1,350 เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านม้งหนองหอยที่อำเภอแม่ริมแต่เดิมแล้วที่นี่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าทั้งยังมีหญ้าคาขึ้นเต็มไปหมดทำให้โครงการหลวงเห็นว่าบนพื้นที่นี้มีวิวธรรมชาติที่สวยงามอากาศจะเย็นสบายตลอดปีหลังจากนั้นได้พัฒนาที่แห่งนี้เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งยังเปิดให้บริการเมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยรอบๆบริเวณแปลงผักซึ่งเป็นสวนดอกไม้ประดับโดยนำเอาเศษเหล็กเก่าๆสิ่งของเหลือใช้เช่นรถเก่าๆที่หมดสภาพไปแล้วของโครงการหลวงโถอ่างล้างหน้าก็นำมาใช้เป็นที่ปลูกผักดอกไม้และใช้ประดับตกแต่งสวนซึ่งแนวคิดผสมผสานธรรมชาติเข้ากับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเสน่ห์ของม่อนแจ่มคงหนีไม่พ้นการไปซึมซับบรรยากาศความหนาวเย็นบนดอยทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายในเมืองแต่นั่นไม่อาจทำให้คุณรู้จักม่อนแจ่มได้ดีขึ้นและถ้าคุณอยากรู้จักม่อนแจ่มให้มากขึ้นคุณจะต้องรู้สึกถึงการใช้ชีวิตที่ม่อนแจ่มด้วยสิ่งที่น่าสนใจของการมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มนอกเหนือจากการกางเต็นท์นอนสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วนั้นคือการเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของเกษตรทำหน้าที่แนะนำพืชเศรษฐกิจใหม่ๆมีผลให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ของชาวเขาให้ดีขึ้นนักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ชีวิตชาวบ้านท้องถิ่นควบคู่ไปกับวิถีเกษตรกรรมตลอดจนชมแปลงผักสาธิตพืชเมืองหนาวต่างๆเช่นแปลงสมุนไพรเลมอน
มิ้นท์คาโมไมล์โรสแมรี่ไม้ผล เช่น พลัมองุ่นไร้เม็ด สตรอเบอรี่1080 การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน เช่น โอ้คีบแดง และผักตระกูลสลัด มะเขือเทศดอยคำหลังจากการดื่มด่ำความงามของทัศนียภาพกันพักใหญ่ ท้องไส้คุณก็จะเริ่มปั่นป่วน อาหารที่นี่อร่อยๆไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล ที่ม่อนแจ่มมีร้านอาหารที่นำผลิตผลท้องถิ่นที่ปลูกเองมาปรุงให้รับประทานกันด้วย ผักสดๆหวานกรอบหาชิมยากในเมืองกรุง และถ้ากินอิ่มแล้วอยากยืดแข้งยืดขา ก็สามารถเดินชมแปลงสตรอเบอรี่สีแดงสดได้ ในบริเวณไม่ไกลจากม่อนแจ่มยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ณ ดอยม่อนล่องมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ถึงแม้ว่าเส้นทางไปดอยม่อนล่องอาจจะสมบุกสมบันเล็กน้อยแต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้คุณพลาดที่จะทำความรู้จักกับธรรมชาติให้ลึกซึ้งมากนอกเหนือจากวิถีแห่งธรรมชาติวิถีความเป็นชนบทของคนในพื้นที่ก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันน่าแปลกใจที่ว่าชาวบ้านที่นี่สามารถกลมกลืนเข้ากับนักท่องเที่ยวได้ไม่ยากเย็นคงเป็นเพราะมิตรจิตมิตรใจที่มีให้กันระหว่างชาวบ้านและนักท่องเที่ยวและเขายังมีกิจกรรมให้คุณทำมากมายจนคุณรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นล้อเลื่อนสวมใส่ชุดชาวเขาหรือการอุดหนุนซื้อของที่ระลึกกลับไปฝากเช่นกระเป๋าเสื้อผ้าผ้าพันคอเครื่องประดับถ้าเป็นอาหารก็คือผักสลัดมันเผาพริกหยวกเป็นต้นการพักผ่อนที่ม่อนแจ่มมีให้เลือกหลากหลายมีทั้งแบบรีสอร์ทบ้านและกางเต็นท์แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมนอนกางเต็นท์มากกว่าเพราะรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่